เจดีย์ทรายนะคะนี่ ขอพรท่าน เจ้าหน้าที่อยู่ข้างในนะคะเดี๋ยวจะกอดเจดีย์ทรายกับเด็กๆนะคะผู้คนเยอะแยะมากเลยค่ะ จะมีประตูทางขวามีประตูเล็กๆ คนกำลังหลั่งไหลมากอดเจดีย์ทรายกันนะคะ คุณไปไหว้ขอพรท่านเลยเชื่อผม บรรยากาศก็ค่อนข้างร้อนพอสมควรนะคะ ยกมือถวายท่านและบอกกล่าวท่าน ดูรอบๆนะคะ ขอให้ทุกอย่างของลูก บรรยากาศก็ครึ้มคืนนะคะ ร้อนแค่ไหนผู้คนก็หลั่งไหลมาขนทรายเข้าวัดนะคะ สะสมบุญนะคะ จะได้มีที่ดินเป็นของตัวเองเนาะที่อยู่ที่อาศัยที่มั่นคงนะคะ นี่คือความเชื่อทางโบราณนะคะ ถ่ายรูป นี่ค่ะเดี๋ยวเราก็เลยใส่ทำบุญนะคะตามจิตศรัทธานะคะ วันนี้ลูกจะมีการ ร้อนไหนดูสิ หยุด นี่ค่ะคนกำลังหลั่งไหลนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะคะ ผมทำงานอยู่กับที่วัด ไหวไหมคะสู้ไหมคะสู้ไหมคะน้องโอเคมาเลยค่ะมากอดเจดีย์ทรายกันเลยนะคะไปกันเลยค่ะพร้อมยังครับกอดเจดีย์ทรายเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ พระเจดีย์ จ้าจ๋าหนูกอดเจดีย์ทรายเรียบร้อยใช่ไหมอันไหนมี3 อันใช่ไหมเรา3 คนใช่ไหมอ่ะไป